ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปหนุ่มเมืองเกินโปรโมชั่นพร้อมที่จะนำพาทุกท่านพบกับความสนุกสนานด้านหน้ารถแห่ของเราได้แล้วณโอกาสนี้เชิญครับท่านถ้าเป็นวัยรุ่นตามบ้านนอกเนี่ยครับมันอยู่ห่างไกลจากพวกผับพวกบาร์พวกตะวันแดงพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็ใช้โอกาสนี่แหละครับปลดปล่อยความเครียดจากการทำงานจากการเรียนพอมีรถแห่ที่ไหนเนี่ยก็พากันไปสร้างความสนุกสนานให้กับตัวเองถ้าเต้นของดาวรถแห่มันก็มาจากศิลปินดังๆมันน่าสนใจที่ว่าทำไมศิลปินดังทำท่าเดียวกันเนี่ยดูมีคนชื่นชมเยอะจังเลยในขณะเดียวกันน้องๆหนูๆที่เต้นอยู่หน้ารถแห่เนี่ยถูกประณามว่าเป็นตัวบ่อนทำลายวัฒนธรรมมันคือเรื่องของการมองวัฒนธรรมที่มันไม่เท่ากันแม้ว่านักมนุษยวิทยารุ่นเก่าๆที่ศึกษาดนตรีจะบอกว่าดนตรีเป็นสิ่งเท่าเทียมเป็นของพื้นบ้านทุกที่อะไรเงี้ยแต่ในปัจจุบันก็ไม่ได้มองว่ามันเท่ากันจริงๆอย่างกรณีของดาวรถแห่ต่างๆที่ถูกมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สวยงามนั่นแหละกลุ่มคนที่เต้นหนารถแห่ครับขบวนแรกขบวนผู้เฒ่าข้างหน้ามู่ครับพวกนี้สิบ่สนใจย่างน้ำหนักอย่างเดียวขบวนต่อมาก็สิเป็นพวกสาวแก่แม่ไม้หักน้องตอนเมาสาวผัวเพิบที่เป็นวัยรุ่นเด็กๆจริงๆจะอยู่หลังรถแห่จะไปเต้นท่ายเพราะว่ากูบ่อยากพ่อหน้าพ่อแม่เต้นอยู่หน้ารถแห่แต่ว่าลูกกูต้องลบไปเต้นข้างหลังขี้เมามีหน้าที่คือดันรถแห่บ่ให้รถแห่ไปบ่อยากให้มันอ้อมบ้านไว้คือเป็นตัวตึงของรถแห่เลยครับ1หมู่บ้าน1ผลิตภัณฑ์จะมีแบบนี้ตลอดเลยฝากถึงพวกดันหน้ารถแห่นั่นคือกันนะครับขันมักแง่มักดันไปเกิดเป็นน้อไม้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพวกสนุกลื่นมู่ลื่นพวกครับคือพวกสาวสองพวกต้นไม้อ่อนๆนี่อย่าไปปลูกไว้ข้างหมู่บ้านเขาสามารถเฮ็ดให้ฮักได้ภายในบ่ถึงหน้าที่หัวบ้านหรือแม้แต่ดินที่มีอย่างก็แล้วแต่นี่ครับเขาสามารถทำความสะอาดพื้นดินได้ในตัวคือตีลังกา80ตลบได้เลยครับงานหมอลำหรือว่างานรถแห่มันคู่กันกับการตีกันการทะเลาะวิวาทอยู่แล้วครับส่วนมากก็จะเป็นการตีกันแบบใช้กำปั้นใช้เท้ากันแค่นั้นนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองที่เข้ามาจัดการฝากถึงน้องๆเยาวชนหรือว่าคนที่ไปร่วมงานทุกท่านครับกินได้นะครับแต่อย่าให้องค์บากเข้าสิงการเฮ็ดรถแห่นี่นะครับเป็นอาชีพบริการเป็นอาชีพในวงการบันเทิงเพิ่นได้มวลซืนโฮแซลปกติเพิ่นจ้างรถแห่ใหญ่ก็สิใช้งบหลายครับแต่รถแห่น้อยนี่ออกมาเพื่อรองรับคนที่ต้นทุนหน่อยอยากเป็นงานแต่ว่าอยากได้เสียงเพลงในงานฉะนั้นเสียงเพลงบ่ว่าจะเป็นเปิดหรือเล่นสดหรืออย่างก็แล้วแต่ครับคนเห็นรถแห่เนี่ยหวังที่จะให้เจ้าภาพเนี่ยได้รับความสนุกสนานเต็มที่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นอย่างมากในตอนนี้ครับแล้วก็ทุกจังหวัดเนี่ยรถแห่เป็นไวรัลก็ได้ในช่วงนี้ครับวิวัฒนาการของรถแห่มันก็เริ่มมาจากการที่ยกลำโพงขึ้นตั้งรถพัฒนาเป็นการเปิดเพลงบนรถเอานักดนตรีมาเล่นดนตรีสดบนรถคือณตอนนี้เนี่ยครับวงการรถแห่มันมีแทบทุกอย่างตั้งแต่เอามอเตอร์ไซค์มาต่อเป็นรถแห่เอารถ3ล้อทุกๆมาต่อเป็นรถแห่ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเครื่องบินไม่เอาไปทำเป็นเครื่องบินแห่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาต่ออีกแล้วแม้แต่รถอีแตนก็ยังมีครับมันมีทุกอย่างเลยนะตอนนี้ครับทีมงานถ้าเอาจริงๆนะครับรถแห่น้อยเนี่ยโดยส่วนตัวของทีมงานผมสิอยู่3คนครับ3คน1คือพลขับ2ก็คือมือบิ๊ก3ก็คือคนที่จะคอยดูปัญหารอบรถโดยทั่วไปจะอยู่ประมาณ3คนครับเดือนหนึ่งเฉลี่ยเนี่ยผมออกงานอยู่ประมาณ 10-20 งานต่อเดือนตกงานหนึ่งจะอยู่ที่ 15,000 บาทก็จ่ายให้นักร้องจ่ายให้นักดนตรีซึ่งเหลือเราจริงๆก็จะอยู่สักประมาณ 6-7,000 แต่ทีนี้เนี่ยรถแห่เราเนี่ยมันเป็นรถเวทีมันสามารถวิ่งได้2งานเช้าเย็นได้มันก็จะมีรายได้ตรงนี้อันนี้คือสำหรับคนที่ทำเป็นธุรกิจจริงๆปัญหาที่ประสบกันเยอะแยะสำหรับรถแห่หน่อยคนที่เปิดเพลงหรือคนที่เป็นมือมิกเนี่ยต้องมีความอดทนสูงครับเพราะว่า108,900ที่มาขอเฮ้านี่บางคนเขาขอไปเนี่ยมันกำลังเล่นเพลงเร็วก็มาขอเพลงซาเฮ้าก็ต้องกัดแขวเดี๋ยวเปิดให้คำที่พูดอยู่ประจำก็คือเดี๋ยวเปิดหายครับเดี๋ยวเปิดหายครับส่วนมากก็จะเอาใจคนส่วนใหญ่มากกว่าครับเพลงที่ว่าเป็นอมตะนะครับทุกครั้งต้องเปิดแม่ห้างมหาเสน่ห์นี่ครับต้องเปิดตลอดเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์เป็นหัวใจของเพลงอีสานเลยก็ว่าได้ต้องบอกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ส่งผ่านจากหมอลำซิ่งมาสู่รถแห่เลยก็ว่าได้
ตอนเด็กๆเราก็ได้ยินเพลงนี้พอเราโตเพลงนี้ก็ยังอยู่กับเราแม้ว่าแพลตฟอร์มการเล่นจะเปลี่ยนแปลงไปจากหมอลำซิ่งเป็นรถแห่เพลงนี้ก็ยังอยู่แน่นอนว่ารถแห่เนี่ยเติบโตมาจากพื้นฐานทางด้านวัฒนธรรมที่คนอีสานรักสนุกมักม่วนภายใน 3-5 ปีเนี่ยรถแห่แบบเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมากเนื่องจากรับเทคโนโลยีแบบการทำเพลงสมัยใหม่ที่แบบเทคโนโลยีดิจิทัลผนวกกับรากที่มันเป็นเสียงอีสานอย่างเช่นเสียงพิณเสียงแคนแม้บนรถแห่จะไม่มีเครื่องดนตรีอีสานแม้แต่ชิ้นเดียวแต่ก็ยังจะทำลงเสียงนั้นอยู่เนื่องจากเสียงนั้นอ่ะมันทัชชิ่งกับผู้ฟังได้โดยตรงเสียงพิณเสียงแค้นนี่นะครับเวลาที่เฮาได้ฟังมันมาผสมผสานกันแล้วเกิดว่ามันมีกลองเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราฮึกเหิมหัวใจเราเต้นสารแห่งความสุขมันหลั่งออกมาไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันห้ามกันไม่ได้แล้วมันงานประเพณีมันมีบ่อยเมื่อคนหนึ่งจ้างอีกคนหนึ่งก็จ้างมันก็เลยกลายเป็นว่าภาคอีสานเนี่ยสนุกสนานมวลซืนโฮแซลกระมูภาคใต้เองทุกวันนี้ก็มีรถแห่นะครับเป็นหมอลำเป็นอะไรเหมือนกันภาคเหนือก็มีเยอะก็เป็นต้นตำรับมาจากภาคอีสานก็เลยเป็นสิ่งที่เราชอบตามๆกันมาพื้นที่หนึ่งที่เราได้ไปศึกษามาก็คือในจังหวัดชัยภูมิเนี่ยทำรถแห่แบบปีหนึ่งแบบหลายสิบคันเลยแล้วลูกค้าก็คือมาจากทั่วประเทศไม่ใช่แค่ทั่วอีสานตอนนี้ก็คือมีนักร้องแบบระดับท็อปไฟว์ในประเทศก็หันไปทำรถแห่แล้วอย่างที่เราเห็นปรากฏตอนนี้ก็คือจะมีของไผ่พงศธรสิริพรอำไพพงศ์อะไรแบบนี้ค่ะคือภาพรถแห่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่แบบตลาดล่างโนเนมแล้วอ่ะมันเป็น culture หนึ่งที่ปรากฏในอีสานแล้วก็กำลังจะแพร่กระจายทางวัฒนธรรมออกสู่พื้นที่ข้างนอกด้วยค่ะธุรกิจที่เกิดขึ้นจากรถแห่ค่อนข้างเยอะนะครับสมมติว่ามีรถแห่ไปงานหนึ่งเนี่ยนะครับ1แม่ค้ามาขายของเกิดเป็นธุรกิจชุมชนเกิดมีแม่ค้ามีลูกโป่งเหมือนงานวัดนะครับอย่างแรกที่เราเห็นมันคือการสร้างอาชีพที่หลากหลายอย่างเช่นที่เราบอกว่าในพื้นที่จังหวัดหนึ่งอ่ะปรากฏช่างฝีมือที่มีความถนัดด้านลำโพงเนี่ยจำนวนแบบหลายสิบคนมีดีไซเนอร์ที่ออกแบบรถแห่ได้ปรากฏกายของซาวด์อินเจเนียร์แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของแถบบ้านเขาเนี่ยทำนาน้ำก็ท่วมหน้าแล้งก็แล้งอะไรเงี้ยแต่พวกเขาสามารถจะดิ้นรนปรับเปลี่ยนส่งต่อแพร่กระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนของตัวเองได้ด้วยอะค่ะมาช่วงหลังเนี่ยคนอาจจะเกิดความเครียดคือกลางคืนมันเป็นหมอลำกลางเว้นก็สิมีรถแห่นี่แหละครับที่ซอยให้เกิดความมวลซืนโฮแซลได้บางเว้นจากการงานการเจียวเขาแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดเลยครับการเป็นผู้เฒ่าก็นั่งเบิ่งมวยถ้าเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นก็นำหารถแห่ครับความสุขของการเฮ็ดรถแห่เงินก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบหลักแต่ต้องมีใจหลักจริงๆครับเหมือนคำพูดที่ว่าความสุขของท่านคืองานของเรานี่คือคำเว้าคำหนึ่งครับเห็นข้าเจ้าเต้นเห็นข้าเจ้ามวนเห็นข้าเจ้าฟ้อนเป็นเจ้าของเครื่องเสียงเฮาก็มีความสุขนำสิได้เห็นคนพวกนี้มาฟ้อนใช้เครื่องเสียงเฮาครับ